วัสดีครับผมมีพามาเที่ยวจังหวัดอุบลมาเที่ยววัดครับสวยครับวัดเรืองแสงบอลมันไม่น้ำโค้งอ่ะก้าวลมนี่ใจอยู่รถหลังรถกูสองกันเอาแนะนำเลยเมื่อไหร่บ้างขึ้นอย่างง่ายอีกแต่เพราะว่าเขาพึ่งขึ้นเหมือนกันนี่ฟังเขาหรือฟังเขานี่ว่านี่หมู่บ้านฟังเขาอ่ะวัดเรืองแสงเดี๋ยวก็ตกจะเอาลมกันนะครับข้างขึ้นอ๋อชุมดาวนี่ก็สิเป็นมองกินน้ำนะครับนักท่องเที่ยวมากไปก่อนเรื่องสิผ้าจะเอาลมกันคนบ่ค่อยหลายพี่น้องอุบลดีเซลมากเลยมันนี่ครับสวยครับวัดงามอีหลีตัวเลือกกล่องครับเก็ตเก็ตเก็ตอ่ะมาเลยเอียง จมแต่เยอะหลุด ปุ่นแม่น้ำโขง เอาไปถ่ายทำไมวะ ไปนี่ก่อนตัวเองขึ้นไปดูยังข้างบนเดี๋ยวไม่เอามันห่อนเลยมันกังอารมณ์โอ้ตีใหญ่กับมากครับไปผีก้อนจังหวะนี่เด้อ พี่เห็นไหม
ก็ว่ากังหรอกห่อนดิ เอาเรียนหน้าที่เทปอ่ะ บ่ลงหรอกมันก็สิอยู่แก่นี่แหละ ย่อยเสียจอย คุณแม่น้ำคงเด็ดบ่กังเอาลงมา ไปไปไป เดี๋ยวเมื่อถ้าไปขี่รถมา ใช่เอาใช่เอา อีหลีดีด้วยอ้อนจะขี่หมามาตั้งแต่แล้ว เป็นน้องเขา นี่ครับ ไม่แม่มาทานกับโมเนี่ย ทางขึ้น มาทานกับ แล้วเรามีบุญเอ้าปวด มองเห็นโทรศัพท์ วัดเรืองแสง เป็นยังไงนี่แล้วบ่ได้เอาล่มมานี่เรียบร้อยอันนี้มาอีกเอาล่มลงเอากับบ่เห็นตัวเนาะ1 2เดี๋ยวเอา เอาก็เดียว เอาข้างหลัง1 2เอาเกียด เอาก็เดียวไปเลยเอาไทยเนี่ยเอากล่องนายเนี่ยกล่องหน้าเด้อ เห็นบอก มองไม่เห็นเหรอ มันยังไงล่ะกล้องหลังเลยนั่น โอ้เดี๋ยวจับไปก่อน